สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะกลับมาเจอกับครูแกนอีกแล้วในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่5เนาะหน่วยที่แล้วที่เราเรียนไปในเรื่องของแรงเราจบไปแล้วนะคะแล้วก็มีการสอบเก็บคะแนนเรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่สอบนะคะรบกวนเข้าไปสอบด้วยนะในลิงก์ที่คุณครูส่งไว้ให้ในไลน์กลุ่มส่งงานนะคะทีเนี้ยเรื่องนี้ที่เราจะเรียนนะคะวิทยาศาสตร์ป .5 สำหรับเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องของเสียงกับการได้ยินมีอะไรบ้างเรารู้อะไรในบทนี้บ้างอันแรกเลยรู้ว่าเสียงเกิดจากอะไรแล้วก็ 2. เราได้ยินเสียงอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่เราจะรู้ในวันนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูมีเกมอะไรมาให้นักเรียนลองเล่นดูคุณครูจะมีเสียงมาให้นักเรียนทายนักเรียนลองทายดูสิว่านักเรียนจะทายถูกกี่ข้อมันจะมีประมาณ6ข้อนะคะนักเรียนลองทายก่อนแล้วก็นับดูสิว่าตัวเองได้กี่คะแนนใครได้มากได้น้อยยังไงอย่าลืมบอกมาด้วยนะคะในไลน์กลุ่มอาจจะส่งเป็นตัวเลขมาหนูทายถูก3ข้อหนูทายถูก2ข้อหนูทายถูก4ข้ออย่างนี้เป็นต้นหรือว่าหนูทายถูกทุกข้อเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเกมทายเสียงกันเลยค่ะเป็นไงกันบ้างคะเล่นเกมแล้วไหนใครได้มากที่สุดมีไหมเอ่ยครูไม่อยากจะโม้เลยว่าครูก็ลองเล่นแล้วเหมือนกันนะคะครูตอบได้หมดทุกข้อเลยนักเรียนง่ายมากเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเสียงที่เราคุ้นชินอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเรานะคะเนื่องจากว่าเสียงที่ครูเอามาเนี่ยมันเป็นเสียงที่เป็นเสียงของใช้ที่อยู่ภายในบ้านเรานั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปสู่เนื้อหาของเรากันเลยในเรื่องของเสียงนะคะเสียงเกิดจากอะไรนักเรียนดูนะคะเสียงที่เราได้ยินทั้งหมดเนี่ยนะคะเกิดจากการสั่นสะเทือนนักเรียนคะคุณครูเน้นคำไว้ให้หนูแล้วลูกการสั่นสะเทือนของวัตถุโดยที่วัตถุที่เกิดการสั่นสะเทือนแล้วให้เสียงเนี่ยเราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงคืออะไรแหล่งกำเนิดเสียงก็คือวัตถุที่มันสั่นแล้วมันทำให้เกิดเสียงขึ้นมานั่นเองนะคะอย่างเช่นในร่างกายของเรานักเรียนลองสังเกตดูว่าบริเวณไหนในร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดการสั่นบ้างเวลาที่เราพูดถ้าใครยังหาไม่เจอนะคะนักเรียนลองเอามือจับที่บริเวณคอแล้วก็นักเรียนลองพูดดูนะคะพอเวลาที่เราพูดเนี่ยบริเวณคอของเรามันจะเกิดการสั่นสะเทือนนั่นเองนะคะถ้ากดลึกเข้าไปหน่อยนะคะมันจะสั่นแบบรุนแรงมากนะคะหรือเวลาที่นักเรียนพูดเสียงดังเนี่ยเขาก็จะสั่นแรงเหมือนกันนะคะบริเวณเนี้ยเขาเรียกว่ากล่องเสียงนั่นเองนั่นแสดงว่าแหล่งกำเนิดเสียงในร่างกายของเรานั่นก็คือกล่องเสียงนะคะ
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะบริเวณไหนบ้างที่เกิดการสั่นบริเวณนั้นจะมีเสียงอย่างเช่นเครื่องดนตรีอย่างเช่นกลองเวลาที่นักเรียนตีกลองเนี่ยบริเวณด้านหน้าของกลองมันจะเกิดการสั่นก็ทำให้มีเสียงหรือเล่นกีตาร์นักเรียนดีดกีตาร์สายกีตาร์มันเกิดการสั่นก็จะมีเสียงนั่นเองนะคะสรุปย่อๆก็คือเสียงเนี่ยเขาเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุสิ่งของต่างๆถ้าบริเวณไหนที่มีการสั่นสะเทือนแล้วมีเสียงเกิดขึ้นเขาเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะทีนี้เราไปดูองค์ประกอบของการที่เราจะได้ยินเสียงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ3สิ่งนี้ค่ะที่สำคัญเลยหน้าเมื่อกี้นะคะมันเป็นหน้าสำคัญนะคะเผื่อนักเรียนคนไหนอยากจะจดโน้ตย่อไว้ก็ได้นะคะนักเรียนกดหยุดแล้วก็จดโน้ตได้เลยหรือจะเข้ามาฟังบ่อยๆก็ได้ไม่เป็นไรนะคะทีนี้เรามาดูการได้ยินเสียงเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบ3อย่างด้วยกันนะคะการได้ยินเสียงเนาะจะต้องมีองค์ประกอบ3อย่างด้วยกันนั่นแปลว่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ถ้าขาดปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ได้ยินเลยนะคะอันแรกเลยนะคะเผื่อใครจะโน้ตย่อแบบ mind mapping นะคะอันนี้คือหัวข้อหลักองค์ประกอบที่ทำให้ได้ยินเสียงนะคะแขนงแรกนะคะก็คือแหล่งกำเนิดเสียงก็คือบริเวณที่เกิดการสั่นสะเทือนแล้วมันมีเสียงเกิดขึ้นนะคะแหล่งกำเนิดเสียงเนี้ยเขาก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทแรกก็คือที่มนุษย์สร้างขึ้นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็อย่างเช่นพวกเครื่องดนตรีโทรทัศน์ซีดีวิทยุรถยนต์อะไรพวกนี้นะคะก็คือเสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ต่อมาอันที่สองนะคะก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติคือเขาเกิดเองตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยอย่างเช่นเสียงของสัตว์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงเห่าของสุนัขเสียงนกร้องเสียงแมวร้องอะไรพวกนี้นะคะหรือแม้แต่เสียงฟ้าผ่าลมพัดแรงเสียงลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยอันนี้ก็คือแหล่งกำเนิดเสียงนะคะที่เกิดจากธรรมชาตินั่นเองทีนี้มาที่องค์ประกอบที่2องค์ประกอบที่2ก็คือตัวนี้นะคะตัวกลางของเสียงตัวกลางของเสียงคืออะไรเวลาที่เสียงเขาเดินทางมาเนี่ยก่อนที่จะมาถึงหูของเรานะคะนักเรียนเขาจะต้องมีตัวกลางพามาก่อนถ้าเสียงเราส่งออกไปเลยเนี่ยถ้าไม่มีตัวกลางเนี่ยมันจะไม่มาถึงหูของเราสิ่งที่เป็นตัวกลางของเสียงนะคะก็คือมีอยู่3ประเภทด้วยกันนะคะ3ประเภทได้แก่อะไรบ้างอันที่1เลยคือของแข็งของเหลวแล้วก็อากาศมีอยู่3อย่างนี้เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆให้นักเรียนดูความสำคัญแล้วก็การเดินทางของเสียงผ่านตัวกลางทั้ง3ชนิดนี้ไปดูกันเลยค่ะ
ลิปแล้วเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนทีนี้มาดูนะคะต่อมาองค์ประกอบส่วนที่3นะคะนั่นก็คืออวัยวะรับเสียงนั่นเองอวัยวะรับเสียงของเรานะคะได้แก่หูนั่นเองนะคะนักเรียนหูของมนุษย์นั่นเองเป็นอวัยวะที่รับเสียงที่ผ่านจากตัวกลางเพื่อมายังเสียงของเราโดยการที่เสียงจะมายังหูของเราได้เนี่ยจะต้องมาจากแหล่งกำเนิดเสียงก่อนนะคะมาจากแหล่งกำเนิดเสียงเสร็จแล้วมาผ่านตัวกลางพอผ่านตัวกลางแล้วก็มายังอวัยวะรับเสียงนั่นเองนะคะทีนี้ขออธิบายในเรื่องของการเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลางนะคะเสียงต่างๆเนี่ยเวลาที่เดินทางผ่านตัวกลางเนี่ยเขาจะเดินทางผ่านของแข็งได้ดีมากกว่านะคะของแข็งได้ดีมากกว่านักเรียนทดลองด้วยตัวเองง่ายๆได้นะคะโดยการที่นักเรียนเนี่ยลองเอาหูแนบไปกับโต๊ะไม้หรือว่าโต๊ะเขียนหนังสือของนักเรียนนะคะนักเรียนลองเอาหูแนบลงไปแล้วก็ใช้มืออีกข้างนึงนะคะเคาะโต๊ะเป็นจังหวะนะคะแล้วก็ฟังอันเนี้ยเราจะได้ยินเสียงชัดมากแล้วก็ส่วนใครที่เคยเล่นน้ำหรือไปเที่ยวน้ำตกหรือทะเลอะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าได้เล่นน้ำเนี่ยเราจะได้ยินเวลาที่เราดำน้ำลงไปเนี่ยเราจะได้ยินเสียงคนจากด้านบนตะโกนลงมาเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ดังเท่ากับเสียงที่ผ่านจากของแข็งแล้วก็เสียงที่ผ่านจากอากาศนั่นแปลว่าเสียงเนี่ยเขาเดินทางผ่านตัวกลางเนี่ยไปยังของแข็งได้ดีกว่าตัวกลางที่เป็นของเหลวแล้วก็อากาศนั่นเองนะคะทีเนี้ยเสียงเขาเดินทางยังไงเขาเดินทางไปทิศทางไหนนักเรียนคะเสียงเดินทางไปได้ทุกทิศทางนะคะได้ทุกทิศทางหมายถึงยังไงหมายถึงเสียงเขาจะเดินทางกระจายเป็นวงกลมไปรอบๆทั่วทิศทางเลยอย่างเช่นเราเปิดเพลงไว้ที่กลางห้องเราอาจจะตั้งมือถือไว้กลางห้องหรือตั้งลำโพงไว้กลางห้องพอเวลาที่นักเรียนเดินไปที่อื่นอาจจะเดินไปหลังห้องหรือเดินมาหน้าห้องอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็ยังได้ยินเสียงเหมือนเดิมหรือเราเปิดเพลงไว้ในบ้านนะคะแล้วเราก็ออกไปนั่งเล่นหน้าบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็ยังได้ยินเสียงอยู่นั่นแปลว่าเสียงมันกระจายเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางนั่นเองนะคะโดยเสียงจะเริ่มที่แหล่งกำเนิดเสียงนะคะแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นสะเทือนแล้วก็จะส่งเสียงผ่านไปในตัวกลางที่เป็นอากาศนั่นเองนะคะพอเสียงมันผ่านตัวกลางไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มการสั่นสะเทือนต่อกันมาเรื่อยๆจนเข้ามายังหูของเรานั่นเองอันนี้คือการเดินทางของเสียงหรือว่าขั้นตอนที่ทำให้เราได้ยินเสียงพูดง่ายๆก็คือเริ่มจากแหล่งกำเนิดเสียงเหมือนที่ครูพูดผ่านไปในหน้าเมื่อกี้นะคะเริ่มจากแหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นสะเทือนแล้วทีเนี้ยก็ไปผ่านตัวกลางอาจจะเป็นของแข็งของเหลวหรืออากาศก็ได้แต่ในที่นี้ที่หูเราได้ยินเสียงเนี่ยก็มาจากอากาศเป็นหลักนะคะพอเสียงผ่านอากาศมาอากาศก็จะเคลื่อนที่มายังหูของเราโดยการสั่นสะเทือนแล้วก็เข้ามายังหูของเรานั่นเองสำหรับเรื่องขององค์ประกอบแล้วก็การได้ยินเสียงเนี่ยมีเพียงเท่านี้นะคะส่วนในชั่วโมงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอวัยวะรับเสียงของเราเนี่ยหรือว่าหูของคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างทีนี้เรามาดูตัวอย่างของแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดที่ให้ทำวันนี้นะคะมีอยู่แค่1หน้าเท่านั้นนะคะ1หน้าแต่ว่านักเรียนทำมาทั้ง2ข้อเลยนะทั้งข้อ1และข้อ2นะคะเพราะว่ารอบที่แล้วรอบก่อนๆนี้นะคะนักเรียนทำมาไม่ครบเนาะหลายคนเลยบางคนทำมาแค่ข้อแรกบางคนทำมาแค่ข้อที่2นะคะรอบนี้นักเรียนทำมาให้ครบทุกข้อนะคะอย่างข้อที่1ให้เขียนหมายเลข1 ถึง 3ลงในรูปภาพลงในช่องว่างนะคะนักเรียนอาจจะวาดภาพก็ได้หรือถ้าไม่สะดวกวาดภาพนะคะนักเรียนเขียนเฉพาะตรงนี้ก็ได้นะคะ
เฉพาะตรงนี้แล้วก็ใส่หมายเลขมาเขียนโจทย์ด้วยนะคะเขียนโจทย์ข้อที่1เขียนโจทย์นะคะเสร็จแล้วก็หมายเลขไหนเป็นหมายเลข1นักเรียนก็เอามาใส่เรียงมาเป็นข้อๆก็ได้1 2 3นี้เป็นต้นก็ได้นะคะหรือถ้าใครขยันวาดภาพก็ทำตามนี้เลยหรือว่านักเรียนจะปริ้นออกมาแล้วก็แปะในสมุดก็ได้ถ้าสะดวกนะคะข้อที่2ขีดถูกลงในช่องว่างในกิจกรรมที่ผู้ฟังได้ยินเสียงแล้วก็กากบาทในกิจกรรมที่ไม่ได้ยินเสียงพร้อมทั้งแสดงเหตุผลนั่นแปลว่านักเรียนต้องบอกเหตุผลด้วยว่าได้ยินเสียงเพราะอะไรนะคะอย่างเช่นครูยกตัวอย่างให้นะคะเปิดลำโพงใต้น้ำเปิดลำโพงใต้น้ำเนี่ยได้ยินเสียงนะคะนักเรียนเราก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปเหตุผลเราอาจจะตอบก่อนก็ได้ได้ยินเสียงเพราะใส่เหตุผลลงไปด้วยนะคะได้ยินเพราะอะไรไม่ได้ยินเพราะอะไรนะคะอย่างเปิดลำโพงในน้ำเนี่ยที่มันได้ยินเพราะว่าเขาจะมีน้ำเป็นตัวกลางนั่นเองนะคะมีน้ำเป็นตัวกลางของเสียงเพื่อความอย่างนี้เป็นต้นนะคะนักเรียนก็ใส่เหตุผลประกอบข้ออื่นอย่างข้อ3กระซิบใส่หูเพื่อนที่เขาสวมหูฟังครอบไว้ถ้าเสียงกระซิบเพื่อนอาจจะไม่ได้ยินแล้วก็อาจจะบอกว่าไม่ได้ยินเพราะว่ามีหูฟังครอบหรือว่ามีสิ่งอื่นกั้นระหว่างตัวกลางกับหูอะไรเงี้ยก็ว่าไปหรือว่ามีหูฟังครอบทำให้เสียงไม่สามารถตัวกลางไม่สามารถผ่านเข้าไปยังหูได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแบบฝึกหัดอย่าลืมทำให้ครบถ้วนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนื้อหามีเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจฟังเนาะถ้าสงสัยหรือไม่เข้าใจยังไงเนี่ยนักเรียนสอบถามได้ในกลุ่มไลน์ของเราได้เลยนะคะหรือว่าจะทักข้อความส่วนตัวมาก็ได้เนาะยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าบ๊ายบายค่ะ